พร้อมเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยสมทบธุรกิจบันเทิงแล้วปิดท้ายด้วยรถแห่ใหญ่เดชาซาวแอนด์ไลท์ทีเด็ดบ้านส้มกบนะครับมันจับดูแต่ปากกาโอเคขออนุญาตส่งเด็กคนนี้ช้าๆกันก่อน